คุณหายใจเข้าโดยเฉลี่ยประมาณ 17,000 ครั้งต่อวัน มันเป็นกระบวนการที่คุณแทบไม่เคยนึกถึงเลย แต่ภายในร่างกายกลับกำลังเกิดกลไกที่ซับซ้อนอย่างยิ่งดำเนินไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวอวัยวะสำคัญของคุณไม่ว่าจะเป็นลำไส้สมองกระดูกปอดเลือดและหัวใจล้วนทำงานร่วมกันเพื่อคงไว้ซึ่งชีวิตโดยทำหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วทั้งร่างกายเซลล์ส่วนใหญ่ในร่างกายจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของกระบวนการที่เรียกว่าการหายใจระดับเซลล์เพื่อสร้างโมเลกุลชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า ATP ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักที่เซลล์ใช้ในการทำงานนับไม่ถ้วนภายในร่างกายของเราแต่การลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดเพราะก๊าซจะเข้าสู่เซลล์ได้ก็ต่อเมื่อมันแพร่จากบริเวณโดยรอบเข้าไปภายในและกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเป็นระยะทางสั้นมากๆเท่านั้นดังนั้นเพื่อให้ออกซิเจนเดินทางไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายได้ร่างกายจึงต้องการเครือข่ายการขนส่งที่มีประสิทธิภาพซึ่งนั่นก็คือเหล่าเม็ดเลือดแดงจำนวนกว่า20ล้านล้านเซลล์ในแต่ละเซลล์มีฮีโมโกลบินอยู่ถึงประมาณ270ล้านโมเลกุลที่สามารถจับกับออกซิเจนได้โดยตรงและยังเป็นสิ่งที่มอบสีแดงสดให้กับเลือดของเราอีกด้วยเพื่อสร้างเม็ดเลือดแดงเหล่านี้ร่างกายจึงต้องอาศัยวัตถุดิบที่ได้จากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปดังนั้นในอีกมุมหนึ่งเราก็อาจพูดได้ว่าการเดินทางของออกซิเจนภายในร่างกายเริ่มต้นขึ้นที่ลำไส้ที่นี่จะเกิดกระบวนการย่อยอาหารที่น่าทึ่งทั้งทางกลและทางเคมีอาหารจะถูกแปรสภาพให้เล็กลงจนถึงระดับองค์ประกอบที่เล็กที่สุดเช่นธาตุเหล็กองค์ประกอบสำคัญสำหรับการสร้างฮีโมโกลบินธาตุเหล็กที่ได้จะถูกลำเลียงผ่านระบบไหลเวียนเลือดไปยังเนื้อเยื่อสร้างเม็ดเลือดของร่างกายบริเวณเนื้อเยื่อนั้นคือแหล่งกำเนิดของเม็ดเลือดแดงซึ่งสามารถพบเนื้อเยื่อนั้นได้ภายในโพรงไขกระดูกของเรานั่นเองไตของเราทำหน้าที่ควบคุมระดับเม็ดเลือดแดงในร่างกายด้วยการปล่อยฮอร์โมนที่ชื่อว่าอิริโทรโพอิตินฮอร์โมนนี้จะทำให้ไขกระดูกเร่งผลิตเม็ดเลือดแดงมากขึ้นร่างกายของเราผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นใหม่ประมาณ 2.5 ล้านเซลล์ในทุกวินาทีจำนวนนี้เทียบเท่ากับประชากรทั้งหมดของกรุงปารีสเลยทีเดียวทั้งหมดนี้เพื่อให้มั่นใจว่าออกซิเจนที่เข้าสู่ปอดจะได้รับการขนส่งอย่างเพียงพอและรวดเร็วแต่ก่อนที่ออกซิเจนจะเดินทางถึงปอดสมองของเราต้องเข้ามามีบทบาทก่อนโดยที่ก้านสมองจะส่งสัญญาณผ่านระบบประสาทตรงไปยังกล้ามเนื้อกระบังลมและซี่โครงเพื่อกระตุ้นให้เกิดการหายใจขึ้นกล้ามเนื้อเหล่านั้นจะหดตัวทำให้ช่องอกขยายออกส่งผลให้ปอดขยายตัวตามไปด้วยการขยายตัวนี้ทำให้ความดันอากาศภายในปอดลดลงจึงเกิดแรงดันที่ดึงให้อากาศไหลเข้าสู่ปอดอย่างรวดเร็วเราอาจคิดว่าปอดของเราเหมือนลูกโป่งยักษ์2 ใบแต่แท้จริงแล้วมันซับซ้อนกว่าที่คิดมากเพราะเม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดของปอดจะสามารถจับกับโมเลกุลของออกซิเจนได้ก็ต่อเมื่อพวกมันอยู่ใกล้กับเม็ดเลือดแดงเหล่านั้นเท่านั้นถ้าปอดของเราเป็นเหมือนลูกโป่งจริงๆอากาศที่ไม่ได้สัมผัสกับผิวด้านในของลูกโป่งโดยตรงก็จะไม่สามารถแพร่ผ่านเข้าไปได้โชคดีที่โครงสร้างภายในของปอดเรานั้นถูกออกแบบมาอย่างดีทำให้มีออกซิเจนสูญเสียไปน้อยมากภายในปอดนั้นจะแบ่งออกเป็นหน่อเล็กๆรูปทรงคล้ายลูกโป่งนับร้อยล้านลูกเรียกว่าถุงลมปอดซึ่งมันจะช่วยเพิ่มพื้นที่สัมผัสอย่างมหาศาลราว100ตารางเมตรเลยทีเดียวผนังของถุงลมปอดประกอบด้วยเซลล์แบนบางเฉียบซึ่งถูกรายล้อมด้วยหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กผนังถุงลมและหลอดเลือดฝอยเหล่านี้รวมกันเป็นเยื่อบางเพียง2ชั้นเซลล์ซึ่งช่วยนำพาเลือดและออกซิเจนให้ใกล้ชิดกันพอสำหรับการแพร่กระจายของก๊าซเซลล์เม็ดเลือดแดงที่อัดแน่นด้วยออกซิเจนเหล่านี้จะถูกลำเลียงออกจากปอดผ่านทางเครือข่ายระบบไหลเวียนเลือดที่กว้างใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วยหลอดเลือดจำนวนมหาศาลที่แผ่ขยายไปถึงทุกเซลล์ในร่างกายของเราถ้าเราเอาหลอดเลือดทั้งหมดมาเรียงต่อกันเป็นเส้นตรงเส้นนั้นจะพาดพันรอบโลกได้หลายรอบเลยทีเดียวการส่งเม็ดเลือดแดงให้ไหลผ่านเครือข่ายที่กว้างใหญ่ขนาดนี้จึงต้องการปั๊มที่ทรงพลังอย่างยิ่งและนั่นเองคือหน้าที่ของหัวใจของคุณหัวใจของมนุษย์นั้นเต้นโดยเฉลี่ยประมาณ 100,000 ครั้งต่อวันมันคือเครื่องจักรพลังสูงที่ขับเคลื่อนออกซิเจนไปยังทุกส่วนของร่างกายและเป็นผู้ปิดท้ายหน้าที่ทั้งหมดของร่างกายให้สมบูรณ์ลองคิดดูสิระบบอันซับซ้อนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อส่งมอบโมเลกุลออกซิเจนเล็กจิ๋วเหล่านี้เท่านั้นและถ้าหากเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งในระบบนี้ขัดข้องไปเราก็คงไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้หายใจให้ลึกเข้าไปลำไส้สมองกระดูกปอดเลือดและหัวใจกำลังทำงานประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์เพื่อคงไว้ซึ่งชีวิตของคุณแล้วผ่อนลมหายใจออกคุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อ
และทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ